สวัสดีครับคลิปนี้มาชมเครื่องล้าง Ultrasonic Cleaner ของแท้กันนะครับก็จะมีปุ่ม power ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มกดครับกด time ก็จะขึ้นเวลาตรงนี้ให้นะครับเวลาเขาจะเป็นวินาทีนะจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น on off นะครับแล้วก็ปุ่มลดแก๊สประมาณนี้นะครับด้านล่างโอ้โหสแตนเลสทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นลายสวยด้วยนะครับค่อนข้างออกแบบมาได้ดูดีตัวนี้มีระบายความร้อนอยู่มีตัวเต้ารับเสียบไฟบ้านนะครับซึ่งสายไฟก็จะเป็นสายลักษณะคล้ายๆสาย PC เลยครับตัวนี้เป็นปลั๊กขากลมเต้าใหญ่นะครับแข็งแรงแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับโอเคเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้นะต้องเปิดสวิตช์ก่อนถึงจะเริ่มมีไฟตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับเริ่มที่300วินาที6530ก็คือ60วิคูณ5หมายถึง5นาทีนั่นเองนะครับเริ่มต้นที่5นาทีเดี๋ยวมาดูคู่มือเขาก่อนนะครับเขาอธิบายไว้ตามนี้เรื่องเวลาตามนี้นะครับเริ่มต้นเขาจะกระโดดมาที่300คือ5นาทีนะครับตัวนี้เหมือนจะบอกว่านาทีครึ่ง2นาที2นาทีครึ่งเนี่ยครับประมาณนี้5นาทีแล้วตัวนี้เป็นนาทีนะครับผมแปลงจากวินาทีเป็นนาทีก็คือหารด้วย60นะตัวนี้6นาทีนะครับข้ามมาตรงนี้นะครับ900ตรงนี้ก็คือ15นาทีนั่นเองนะครับกลายเป็น18นาทีแล้วก็21นาที24นาทีอันนี้ก็กดวนไปนะครับดูลักษณะการกดของเขาก็คือกดวนไปจะประมาณนี้นะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็15นาที18นาทีเริ่มประมาณนี้นี่เป็นวิธีใช้งานนะครับผมก็จะล้าง5นาทีนะเอาเบื้องต้นไว้ก่อนโดยที่ผมจะใส่น้ำเข้าไปเป็นน้ำเปล่านะครับปกติแล้วใช้น้ำเปล่าก็น่าจะได้ผลนะครับอย่างน้อยๆคือทำให้โมเลกุลอากาศสั่นได้สนิมออกได้ก็พอใจแล้วโอเคผมจะใส่ตัวนี้นะลงไปนะครับหลังจากนั้นก็กด on off นี่เลยครับเริ่มครับมาดูใกล้ๆกันสังเกตใกล้ๆครับจะเห็นลักษณะของการสั่นนะครับพอสั่นแล้วจะมีคราบค่อยๆหลุดออกมานะครับกรณีที่ต้องการหยุดเพื่อกลับด้านสิ่งของนะครับก็คือกดตัว on off นี่นะครับ1ครั้งนี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะหยิบแล้วก็ออกมากลับด้านนิดหน่อยแล้วก็กดอีกทีนึงครับปุ่มแดงนะครับหลังจากผ่านไป5นาทีมาดูครับตัวเครื่องไม่ร้อนนะครับมีอุ่นเล็กน้อยฝั่งด้านขวานะครับมาชมอีกชุดหนึ่งครับตัวนี้ผมเอากุญแจมาวางนะครับประมาณนี้นะแล้วจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับดูเหมือนความสกปรกที่หลุดออกง่ายๆจะเป็นความสกปรกจากสนิมมากกว่านะครับส่วนความสกปรกอย่างอื่นที่มันรู้สึกฝังแน่นมันจะไม่หลุดนะสังเกตดูนะครับฝุ่นออกเยอะเลยดูควันตรงนี้ครับเห็นไหมครับควันตรงนี้มันออกมาบริเวณครีมนะครับสังเกตดูดีๆมันจะเป็นฝุ่นผงที่เป็นควันออกมาเมื่อสักครู่นะครับผมลดเสียงดังโดยวิธีการเอาทิชชู่มาลองตรงนี้นะครับทำให้ลดเสียงไปได้เยอะพอสมควรตอนนี้ก็เสียงแทบจะไม่มีเลยนะครับโอเค15นาทีผ่านไปนะครับตอนนี้ก็ผมตั้งไว้ก่อนอันนี้900นะ15นาทีกับการล้างทั้งชุดนี้นะครับเราสามารถจับเขย่าแบบนี้ได้เลยโอเคมาดูใกล้ๆกันครับโอ้โหสังเกตด้านล่างนะครับด้านล่างค่อนข้างที่จะเลอะเทอะสนิมออกมาเยอะเลยครับนี่นะครับลองสังเกตดูก็จะมีสนิมมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับด้านล่างโอ้น้ำก็จะอุ่นๆร้อนๆนิดนึงค่อนข้างออกมาชัดๆน่าจะเป็นเศษสนิมนะสนิมเกือบหมด
ก็จะเหลือแค่ส่วนที่ฝังลึกนะครับสังเกตดูบริเวณเนี้ยเกือบหมดแล้วนะเข้าใจว่าถ้าล้างไปอีกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นสนิมที่ค่อนข้างลึกนะครับมันเอาไม่ออกแน่ๆมันต้องใช้วิธีขัดอย่างเดียวนะครับก็ไม่ว่ากันเพราะว่าคลื่นอัลตราโซนิกมันก็สามารถล้างได้ระดับหนึ่งนะครับพอมาดูส่วนที่เป็นตะขอเกี่ยวเนี่ยครับพวกเนี้ยเมื่อกี้สนิมอยู่ค่อนข้างเยอะหายไปค่อนข้างเกือบหมดแล้วครับดูดีมากๆนะครับการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากตัวนี้ก็หายไปเกือบหมดแล้วแล้วก็ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างออกไปเยอะครับเนี่ยสนิมดูดีเลยของแท้เสียงเงียบด้วยนะครับก็จะเป็นคลื่นกระแทกซะมากกว่าเราเอาทิชชู่มาลองก็สามารถที่จะลดเสียงได้นะครับใช้งานได้ดีไม่ใช่แรงสั่นสะเทือนนะตัวนี้เป็นคลื่นอัลตราโซนิกออกมาคลื่นแท้นะครับใช้งานได้ดีผมเอามาให้ชมประมาณนี้เป็นตัวอย่างนะนี่คือผลที่ได้จากการล้างด้วยคลื่นอัลตราโซนิกนะครับจะมีสนิมที่มาจากอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของเราหลุดออกมาแบบนี้ยืนยันว่าใช้งานได้ดีครับวิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับตามที่ผมอธิบายไปมีปุ่มอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วก็เอาน้ำไปทิ้งแล้วก็ล้างเช็ดให้แห้งตากให้แห้งก็ถือว่าเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะก็เป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยทั้งตัวนะครับถือว่าโอเคการใช้งานก็นิ่งๆตัวนี้จะมีความร้อนนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะอุ่นๆแล้วน้ำเนี่ยก็เริ่มอุ่นๆร้อนขึ้นมาเลยนะครับคิดว่าถ้าเกิดได้น้ำยาล้างอัลตราโซนิกมาหยอดลงไปสัก10 หยดเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะประสิทธิภาพดีกว่านี้นะครับก็เอามาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ